ฟิร์นเคยพูดกับตัวเองเมื่อเกือบ3 ปีที่แล้วตอนที่เฟิร์นยังโสดว่าถ้าจะมีความรักอีกครั้งก็ขอให้เป็นความรักที่ไม่ทำให้เราเหนื่อยขึ้นและมันจะต้องดีกว่าตอนที่เราอยู่คนเดียวเมื่อก่อนเฟิร์นชอบอะไรที่ท้าทายหวือหวาชอบเอาชนะความรักในวัยเด็กจนถึงวัยรุ่นของเฟิร์นมันก็เลยเป็นเหมือนการเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์บางครั้งก็เจอกับความสัมพันธ์ที่ทำให้ต้องร้องไห้จนเหนื่อยแล้วก็หลับไปบางครั้งก็เจอกับความสัมพันธ์ที่ต้องหวาดระแวงทุกครั้งที่เขาหายไปบางครั้งก็เจอกับความสัมพันธ์ที่ทำให้ต้องตั้งคำถามว่าเขาไม่รักเราบ้างหรอทำไมถึงพูดกับเราแบบนี้ทำไมถึงทำกับเราแบบนี้แล้วทำไมเราถึงรู้สึกไม่มีคุณค่าไม่เคยดีพอสักทีและจากการเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์มานานหลายปีเฟิร์นก็ได้เรียนรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับคนที่ท็อกซิกหรือคนที่ทำให้เรารู้สึกสูญเสียคุณค่าในตัวเองเลยค่ะชีวิตเรามันสั้นเนาะถ้าเราสามารถรักใครสักคนที่ทำร้ายจิตใจเราได้ขนาดเนี้ยงั้นเก็บความรักนั้นไปให้คนที่ทนุถนอมมันจะดีกว่าไหมครั้งหนึ่งเพื่อนเฟิร์นเคยถามว่าทำไมถึงยังทนอยู่กับความสัมพันธ์นี้เฟิร์นก็บอกว่าเขาไม่เจ้าชู้แล้วเพื่อนเฟิร์นก็ถามต่อว่าอะไรอีกเฟิร์นก็บอกว่าไม่มีละแต่ว่าเฟิร์นไม่อยากเลิกไม่อยากไปเสี่ยงเจอคนเจ้าชู้อีกเพราะแค่ไม่เจ้าชู้เนี่ยมันก็ดีมากแล้วนี่แต่เพื่อนเฟิร์นบอกว่าไม่เจ้าชู้มันควรเป็นมาตรฐานของคนรักไม่ใช่แต้มต่อและเพื่อนคนเดิมเนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าความรักที่ดีจะทำให้เรารู้สึกเบาสบายต่อให้หกล้มก็จะรู้สึกเหมือนล้มอยู่บนหญ้านุ่มๆตอนนั้นน่ะเฟิร์นนึกไม่ออกหรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่เฟิร์นก็เชื่อนะคะว่าคนนั้นคงจะมีอยู่จริงจนเฟิร์นได้มาเจอกับพี่บอมเฟิร์นก็เลยเข้าใจว่าทำไมเฟิร์นถึงต้องผ่านช่วงเวลาหนักหนามาด้วยเฟิร์นเองก็เคยเป็นคนรักที่ไม่ได้ดีมากมายเหมือนกันแล้วก็เคยมีคนที่ดีแต่ก็ไม่เห็นค่าเขาจนพอเวลาผ่านไปพร้อมกับประสบการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตมันเลยทำให้เฟิร์นเรียนรู้ที่จะ appreciate กับสิ่งดีๆที่มีเพราะเฟิร์นรู้แล้วว่าช่วงเวลาที่มันสงบนิ่งมันไม่ใช่ความน่าเบื่อแต่มันคือความมั่นคงทางความรู้สึกชีวิตเราอาจจะต้องเจอคนที่ทำให้เสียน้ำตาบ้างบางทีก็ไม่ใช่เพราะว่าเขานิสัยไม่ดีแต่อาจจะเพราะความเข้ากันไม่ได้แล้วก็ฝืนไปต่อก็มีแต่จะสร้างความเจ็บปวดและน้ำตาแต่ในทุกครั้งที่ความสัมพันธ์จบลงเฟิร์นก็จะคุยกับตัวเองเยอะมากๆเลยค่ะว่าในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยเฟิร์นทำอะไรผิดแล้วเฟิร์นก็จะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะเฟิร์นเชื่อว่าคนที่สิ่งเสมอกันมักจะดึงดูดเข้าหากันถ้าเกิดว่าเราอยากได้คู่ชีวิตที่ดีเราเองก็ต้องเป็นคนแบบที่เราอยากได้ก่อนเช่นกันไอเฟิร์นทำอะไรพังอีกแล้วไอเฟิร์นทำอะไรพังอีกแล้วแล้ววันนี้เฟิร์นก็ได้เจอแล้วค่ะคนที่ทำให้รู้สึกเบาสบายแม้หกล้มก็จะเหมือนล้มอยู่บนหญ้านุ่มๆคนที่ทำให้วันพิเศษเป็นเพียงวันธรรมดาวันหนึ่งเพราะในทุกวันธรรมดามันเป็นวันพิเศษอยู่แล้วคนที่เป็นเหมือนที่ชาร์จแบตในวันที่แสนเหนื่อยคนที่ทำให้การนอนหลับเป็นเรื่องง่ายเพราะไม่ต้องหลับไปพร้อมกับคราบน้ำตาคนที่ทำให้รู้สึกว่าต่อให้ไม่ได้คุยกันเฟิร์นก็รู้ว่าเขาไม่หายไปไหนแล้วถ้าไม่ได้เจอกันก็ไม่ต้องกังวลอะไรคนที่ทำให้รู้ว่าความสุขมันไม่ต้องเกิดจากการกระทำที่ยิ่งใหญ่บางทีมันก็เป็นแค่การนอนคุยกันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างและก็นอนหลับไปพร้อมกันคนที่อยากตื่นมาเจอทุกเช้าคนที่ทำให้รู้ว่าเฟิร์นไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์เฟิร์นเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งก็สามารถถูกรักถูกโอบกอดและถูกทนุถนอมได้เป็นอย่างดีแม้ในวันที่เฟิร์นไม่เพอร์เฟกต์เฟิร์นเจอคนนั้นละค่ะคนที่ทำให้รู้ว่าการมีเขาในชีวิตมันดีกว่าการที่ต้องอยู่คนเดียว I finally found you